สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะเนื่องจากในคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้พูดถึงเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพไปในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเมกะโปรเจกต์จากประเทศอิตาลีค่ะจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ideal Group Channel ด้วยนะคะเวนิสอิตาลีเมืองที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงามและมีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกตั้งอยู่ทางเหนือสุดของทะเลเอเดรียติกมีสภาพเป็นเกาะเล็กๆเชื่อมต่อกันด้วยสะพานและแบ่งแยกด้วยคลองสายต่างๆด้วยเส้นทางน้ำซึ่งเป็นเหมือนป้อมปราการธรรมชาติในปัจจุบันคลองอันเป็นเอกลักษณ์ยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้กว่า20ล้านคนต่อปีทุกๆปีพวกเขาต้องเผชิญปรากฏการณ์อัลควาอัลตาหรือการยกตัวของน้ำทะเลซึ่งเกิดขึ้นช่วงเดือนตุลาคมถึงมีนาคมและกระแสลมแรงจากพายุที่พัดพาน้ำจากทะเลเอเดรียติกเข้าสู่เวเนเชียนลากูนอ่าวน้ำตื้นที่เมืองเวนิสตั้งอยู่ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ต่ำของเมืองได้แล้วปัญหาน้ำท่วมเริ่มรุนแรงขึ้นด้วยอิทธิพลจากภาวะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศซึ่งทำให้เมืองอันงดงามแห่งนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงที่อาจจะไม่สามารถอยู่อาศัยได้ภายในสิ้นศตวรรษนี้สถิติมากมายชี้ว่าเวนิสกำลังเผชิญปัญหาน้ำท่วมรุนแรงบ่อยขึ้นโดยในช่วง5ปีระหว่างคริสตศักราช2014ถึง2018มีอัลควาอัลตาแบบฉับพลันถึง34ครั้งที่ความสูงของระดับน้ำเกิน110เซนติเมตรทั้งที่ช่วง77ปีระหว่างคริสตศักราช1875ถึง1951เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เพียง30ครั้งเท่านั้นแต่สัญญาณอันตรายที่สุดเกิดขึ้นเมื่อพฤศจิกายนปี2019เมื่ออัลควาอัลตาขนาดใหญ่มาเร็วถึงขนาดที่ชาวเมืองรับมือไม่ทันระดับน้ำพุ่งถึง187เซนติเมตรสร้างความเสียหายแก่สิ่งปลูกสร้างทางประวัติศาสตร์ร้านค้าโรงแรมมูลค่ากว่า 1.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐและมีผู้เสียชีวิต2ศพในช่วงศตวรรษที่ 1980 รัฐบาลกลางของอิตาลีตัดสินใจจะจัดการปัญหาน้ำท่วมที่เวนิสอย่างเด็ดขาดและวางโครงการที่เรียกว่าโมสซึ่งมาจากชื่อของโมเสสโดยจะสร้างแบรียร์เปิดปิดจำนวน78บานไว้ใต้น้ำตามแนวของช่องทางน้ำเข้าหรืออินเลตทั้ง3จุดที่เชื่อมต่อเวเนเซียนลากูนกับทะเลเอเดรียติกโดยจะใช้การควบคุมระยะไกลเพื่อยกแบรียร์ขึ้นในตอนที่ระดับน้ำเพิ่มสูงกันไม่ให้น้ำเข้าสู่ลากูนปกป้องเวนิสจากน้ำท่วมก่อนจะลดแบรียร์ลงเมื่อระดับน้ำต่ำลงค่ะโปรเจกต์โมสก็เข้าสู่กระบวนการทดสอบของจริงครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่3ตุลาคมปี2563ซึ่งเป็นวันแรกของฤดูอัลควาอัลตาในปีนี้โดยพยากรณ์อากาศคาดว่าระดับน้ำจะสูงถึงระดับ135เซนติเมตรมากพอที่จะทำให้มีการน้ำท่วมหลากหลายระดับในพื้นที่ 50% ของเมืองเวนิสในวันเสาร์เสียงไซเรนเตือนภัยน้ำท่วมยังดังขึ้นตามปกติแต่ที่ต่างออกไปก็คือในเวลา 12:05 นาทีจตุรัสลาเซนมาร์กซึ่งปกติน้ำขึ้นเพียง90เซนติเมตรก็มีน้ำท่วมถึงเข่าแล้วยังคงแห้งเป็นส่วนใหญ่มีเพียงน้ำผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำเท่านั้นในขณะที่เขตทางเหนืออย่างคันนาเรจิโอก็ยังคงแห้งสนิทโปรเจกต์โมสช่วยให้เมืองเวนิสรอดจากอัลควาอัลตาได้เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 1,200 ปีแต่โปรเจกต์โมสก็มีข้อเสียเช่นกันความทนทานไม่ใช่ปัญหาเดียวการยกแบรียร์ขึ้นจะขวางทางเดินเรือไม่ให้เข้าหรือออกจากท่าเรือซึ่งเป็นส่วนสำคัญในเศรษฐกิจของเวนิสแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นโมสอาจขวางการระบายน้ำเสียจากเมืองสู่ทะเลเอเดรียติกและกักให้น้ำเสียอยู่ภายในเวเนเซียนลากูนซึ่งหากเกิดขึ้นเป็นเวลานานสาหร่ายจะเติบโตภายในลากูนทำให้น้ำขาดออกซิเจนและฆ่าสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้นไปทั้งหมดสิ่งนี้จะกระทบต่อการทำประมงอุตสาหกรรมเลี้ยงหอยและฟาร์มปลาอย่างหนักใช่ว่าวิศวกรไม่ได้นึกถึงปัญหาเหล่านี้พวกเขาตั้งใจจะใช้โมสในกรณีที่ระดับน้ำทะเลสูงจริงๆซึ่งในแต่ละปีก็เกิดขึ้นไม่บ่อยจนทำให้โมสส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของลากูนค่ะแต่การสูงขึ้นของระดับน้ำทะเลจากภาวะโลกร้อนวิศวกรคาดว่าระดับน้ำทะเลนะคะจะเพิ่มขึ้นราว20เซนติเมตรตลอดอายุการใช้งานของโมสรายงานเมื่อปี 2019 ของคณะกรรมการนานาชาติชี้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวมีโอกาสที่น้ำทะเลจะเพิ่มสูงถึง60เซนติเมตรนั่นหมายความว่าโมสจะถูกใช้งานบ่อยขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อาจจะหลาย10ปีหรือหลายร้อยครั้งต่อปีจนส่งผลกระทบต่อนิเวศในที่สุดโดยมีรายงานว่าโปรเจกต์โมสจะเสร็จสมบูรณ์หรือใช้งานเต็มรูปแบบในปี 2023 หรือปีนี้นั่นเองค่ะระดับน้ำ110เซนติเมตรซึ่งจะปกป้องเมืองเวนิสจากน้ำท่วมไปได้มากกว่า 80%ค
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโปรเจกต์นี้น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ้วต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ